รองแต่ให้กับคุณธีรพัฒน์นะครับผมจากสุรินทร์นะครับเป็นตัวสีม่วงนะครับผมแต่ที่ร้านจะมีหลายสูตรนะครับหลากหลายนะครับผมแดงกับสีม่วงเสียงจะต่างกันนะครับเพราะว่าที่ร้านจะจัดแบ่งนะครับผมเพราะว่าบางทีวัยรุ่นชอบเสียงแซดๆนะครับผมเสียงแสบๆนะครับแต่ว่าถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็อาจจะชอบเสียงแน่นนะครับผมมีหลากหลายให้เลือกนะครับผมตัวนี้เป็นสูตรดั้งเดิมนะครับเสียงก็จะไม่บาดหูนะครับมันอยู่ที่คนชอบนะครับผมก็เลยมีให้เลือกนะครับผมแต่ละสี